ระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้วรักบอยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มาก่อนกระท่อมพรายเคยมีขวัญใจหุงข้าวปลาเสร็จจากของไร่ไถนาเคยได้กินข้าวกับสาวเรียกรอแต่มาบัด